แมว9 ชีวิตเดี๋ยวให้เจ้าของเขาโอ้ไฟไหม้ทั้งห้องเป็นบุญนะลูกเป็นบุญเป็นบุญนะเนี่ยเดี๋ยวเอาน้ำหน่อยเอาผ้าชุบน้ำห่อมันไว้ครับมาหน่อยจับเป็นยิ้มไปยิ้มมาก่อนขาดออกซิเจนอยู่ตอนนี้มีอะไรปั๊มเข้าไปอ่ะมันช็อกอยู่